สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำบัตเตอร์ครีมนมข้นรสกาแฟค่ะสูตรบัตเตอร์ครีมกาแฟง่ายๆสะดวกเหมาะสำหรับทำเค้กกาแฟค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกให้นำนมสดไปเวฟหรือนำไปต้มให้ร้อนค่ะจากนั้นใส่ผงกาแฟลงไป1 ช้อนโต๊ะแล้วก็คนให้เข้ากันพักไว้จนเย็นก่อนนำมาใช้ค่ะต่อไปเราก็จะมาตีเนยค่ะจะใช้เป็นเนยสดรสเค็มเป็นเนยที่มีความเย็นและมีความอ่อนตัวเล็กน้อยค่ะตีเนยให้กระจายและมีความอ่อนตัวลงด้วยหัวตีใบไม้ใช้สปีดความเร็วสูงค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วก็หยุดเครื่องค่ะแล้วก็ปาดโถด้วยไม้พายต่อไปเราจะตีให้เนยขึ้นฟูเป็น2 เท่าด้วยหัวตีแบบตะกร้อค่ะจะใช้เป็นสปีดกลางค่อนไปทางสูงค่ะตีจนกระทั่งเนยมีลักษณะขึ้นฟูเป็น2 เท่ามีความเบาและมีสีอ่อนลงมีลักษณะเป็นสีขาวหรือสีครีมอ่อนค่ะจะใช้เวลาตีประมาณ10 นาทีขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละท่านด้วยนะคะพอได้แบบนี้แล้วก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะถ้ายังมีเนยเหลืองๆติดอยู่ก้นโถก็ให้เราตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อตีส่วนผสมขึ้นฟูเข้ากันดีแล้วก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่นมข้นหวานค่ะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะจากนั้นใส่นมกาแฟที่เราผสมไว้ที่เราพักไว้จนเย็นในขั้นตอนแรกค่ะตามด้วยผงโกโก้และกลิ่นกาแฟค่ะหรือใครจะไม่ใส่กลิ่นกาแฟก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบเลยค่ะหรือจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นวานิลาก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมประมาณ1 นาทีจากนั้นหยุดเครื่องค่ะแล้วก็ปาดโถเสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมต่อค่ะด้วยความเร็วกลางค่อนไปทางสูงจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับบัตเตอร์ครีมนมข้นรสกาแฟของเราทำง่ายๆเลยค่ะสะดวกด้วยค่ะบัตเตอร์ครีมนมข้นรสกาแฟสูตรนี้เหมาะสำหรับนำไปตกแต่งเค้กกาแฟหรือเค้กอื่นๆที่ต้องการค่ะจะได้ทดลองวางไว้ในอุณหภูมิปกติ48 ชั่วโมงนะคะเขาก็สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่เสียแล้วก็ไม่ละลายค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ